สวัสดีครับมาทำคลิปจุดตะเกียงเจ้าพายุกระเช้าเล็กนะครับ350แรง4แอนชอครับของเพื่อนสมาชิกเอามาทำระบบนะครับอันนี้ทำระบบลมเรียบร้อยแล้วครับนี่เราก็จะมาทำคลิปจุดไส้ผูกไว้แล้วนะครับเนี่ยครับแล้วก็เอาไส้เนี่ยผูกไส้แล้วก็เอาไส้เนี่ยมาชุบแอลกอฮอล์100แล้วก็เอามาใส่ถ้วยอุ่นแอลกอฮอล์เนี่ยครับแล้วก็เอาใส่กลับเข้าไปในถังเนี่ยเติมน้ำมันก๊าซ100%นะครับเต็มคอขวดเบียร์เสมอนะครับเอาใส่เข้าไปปิดฝาให้แน่นปิดวาล์วปล่อยลมให้แน่นนะครับเพราะเป็นตะเกียงระบบลมส่วนสูบเนี่ยเป็นหนังแท้ก็เอามาชุบแอลกอฮอล์100ก่อนครับเพื่อให้หนังมันอิ่มแอลกอฮอล์100แล้วมันก็จะกินลมเนี่ยครับพอชุบแล้วก็เอามาใส่สูบมันก็จะสู้มือครับเราก็จุดเลยครับที่จุดก็เดี๋ยวก่อนครับเอาที่จุดนี่ครับก็จุดเลยครับพอจุดแล้วก็มันจะเผาไส้นะครับจนดำไปทั้งลูกเลยครับไม่ต้องรีบครับรออย่างเดียวเพราะตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเป็นตะเกียงระบบลมทำงานผ่านหลักความร้อนเพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนเลยครับต้องร้อนเลยนะครับโอ้เมื่อกี้เทสลมลืมเอาลมออกแป๊บหนึ่งนะครับคือตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเราจะไม่ปั๊มลมรอนะครับเราจะไม่ปั๊มลมรอเลยเราจะเผาไส้เผาหลักให้ร้อนไส้ดำทั้งลูกเลยฮะแล้วก็เผาต่อไปเรื่อยๆจากไส้ดำทั้งลูกมันก็จะค่อยๆขาวก็จนขาวทั้งลูกนะครับแต่เราจะเผาไป3 ถ้วย 4 ถ้วยเลยครับเผายาวๆเลยครับไม่ต้องรีบเหตุผลเพราะว่าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวครับแล้วเวลาเปิดวาล์วแป้นบิดเนี่ยจุดติดเนี่ยมันจะเหมือนเปิดสวิตช์ไฟเลยครับไม่มีไฟลุกท่วมไม่มีอะไรเลยครับจุดติดสมบูรณ์แล้วครับแต่การจุดเนี่ยต้องทำตามกระบวนการให้ถูกต้องครับไม่ต้องรีบครับการจุดตะเกียงเจ้าพายุไม่ต้องรีบครับเนี่ยแทบจะติดเองเลยครับเนี่ยครับเพราะเป็นตะเกียงใหม่ระบบลมมันดีแล้วเสร็จปุ๊บก็เมื่อทดสอบระบบลมผ่านตะเกียงก็ใช้ดีแล้วก็จะปั๊มลมนะครับเนี่ยครับเกจปั๊มลมเนี่ยเราก็ปั๊มตะเกียงใหม่ครับเกจขึ้นอยู่แล้วเมื่อกี้มันเป็นลมค้างท่อครับตอนที่เทสระบบลมแต่เนี้ยเราปล่อยลมออกหมดแล้วเราก็ปั๊มลมครับปั๊มไป1 บาร์กว่าเกือบ2 บาร์ครับก็พอเพราะว่ามันร้อนแล้วเราก็ใส่แอลกอฮอล์เลี้ยงไว้เหตุผลเพราะว่าพอจุดติดแล้วเนี่ยเราจะให้หลักวนมันควบคุมอุณหภูมิครับได้แล้วไฟมันจะกลมนิ่งครับนี่นะครับแป้นบิดชี้ขึ้นนะครับชี้ขึ้น12 นาฬิกาเข็มขึ้นถ้าเราเปิดวาล์วแป้นบิดมา1 ควอเตอร์ครับ90 องศาเสียงลมจะเดินแล้วก็ลูกไฟก็จะติดเลยครับใจเย็นนิดนึงไส้มันยังมีรอยดำก็ให้มันเขาเผาให้มันขาวครับแป๊บหนึ่งเพราะจริงๆการเผาหลักวนเผาไส้เนี่ยครับเราต้องการให้ไส้ขาวทั้งลูกนะครับพ
ราะว่าเวลาจุดติดแล้วก็ไม่ต้องมานั่งแก้ไอ้รอยดำของไส้อะครับแล้วไส้ก็จะกลมสวยทั้งลูกอะครับคืออย่างนี้กระบวนการเผาไส้เวลาเป็นรอยดำอะมันจะแก้ยากแต่ถ้าเผาให้ขาวทั้งลูกแล้วเนี่ยมันจะง่ายครับตอนที่กระบวนการมันทำเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยไส้มันคือไนลอนนะครับชุบทอเรียมคือสารเรืองแสงเมื่อโดนไฟแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนสถานะจากไนลอนเป็นเซรามิกแล้วคราวนี้มันก็จะให้แสงสว่างมากกว่าปกติ6เท่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะให้กระบวนการมันสิ้นสุดนะครับเผาไส้ก็ให้ไส้มันขาวทั้งลูกไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆเพราะยังไงเราก็ต้องเลี้ยงแอลกอฮอล์ต่ออยู่แล้วเพราะว่าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งตัวมันเองเนี่ยไม่สามารถเพิ่มความร้อนให้ตัวมันเองได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเริ่มต้นจุดเนี่ยกระบวนการต้องสมบูรณ์นะครับถ้าไม่งั้นแล้วก็มันเหมือนตะเกียงมีปัญหาครับแต่จริงๆตะเกียงไม่มีอะไรที่มันดูเหมือนจะเสียมีปัญหาก็คือกระบวนการจุดครั้งแรกนั้นจุดไม่สมบูรณ์นะครับคราวนี้นะครับแป้นบิดชี้ขึ้น12 นาฬิกาเข็มขึ้นนี่จะเริ่มเปิดแล้วเหตุผลเพราะว่าไส้มันขาวทั้งลูกแล้วครับไม่มีรอยดำแล้วหลักวนก็ร้อนแล้วเราก็เปิดไป1 ควอเตอร์ครับ90 องศาเสียงลมจะเดินลูกไฟจะติดเลยครับนี่ครับเสียงลมเดินไฟติดเลยครับรอครับการจุดติดครั้งแรกเนี่ยลูกไฟจะมีเปลวเป็นเรื่องปกติครับเหตุผลเพราะว่ามันยังคุมความร้อนไม่ได้ครับเราถึงเลี้ยงแอลกอฮอล์ไว้ครับเรื่อยๆเพื่อให้มันรักษาอุณหภูมิได้พอรักษาอุณหภูมิได้ปุ๊บเนี่ยลูกไฟที่มีอยู่เนี่ยมันก็จะหายไปครับแล้วคราวนี้มันก็จะโชว์ลูกไฟอย่างเดียวตะเกียงพายุเจ้าพายุเนี่ยครับมันใช้ไม่ยากหรอกครับแต่เพียงแต่ว่าต้องทำด้วยกระบวนการที่ถูกต้องนะครับเห็นไหมครับอ๋อพ่นไฟลืมพ่นไฟนี่ครับพ่นไฟทำงานปกตินะครับสมบูรณ์ดีนี่ครับเสียงลมเริ่มเดินเสมอแล้วครับนี่เห็นไหมครับลูกไฟกลมยาวสวยเลยครับตะเกียงลูกนี้กลับมาใช้งานได้ปกติสมบูรณ์แล้วครับนี่เราก็เติมลมหน่อยเพื่อให้แสงมันสุกนี่ครับฟังจากเสียงลมเดินนะครับให้เสียงมันลมเดินฟืดเสมอเลยครับนี่ครับโอเคแล้วครับนี่ครับตะเกียงลูกเนี้ยจุดติดสมบูรณ์กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับพาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับนี่ก็ถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันเพื่อนสมาชิกนะครับเผื่อจะมีประโยชน์บ้างก็ลืมใส่หัวนอกคือการจุดทดสอบแสงเนี่ยต้องใส่หัวนอกเสมอครับเนี่ยครับนี่ครับใส่หัวนอกแล้วแสงก็จะไม่ดรอปครับมันก็ให้แสงปกตินี่เป็นตะเกียงใหม่นะครับถ้าเราขยับแป้นบิดเนี่ยมันก็จะให้แสงที่ดีครับ
เห็นไหมครับ เหตุผลเพราะว่าตะเกียงเนี่ยมันไม่เคยจุดใช้งานได้สมบูรณ์เลยครับแต่ตะเกียงเนี่ยถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มดีเรื่อยๆครับตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเรายึดถือที่เสียงลมเดินเสมอครับลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบครับเนี่ยครับตะเกียงลูกเนี้ยกลับมาใช้งานได้ปกติสมบูรณ์แล้วครับถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันท่านเพื่อนสมาชิกนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ